สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้อันนี้ก็จะมาโชว์เพื่อนๆทุกคนมินิวล็อกนะคะพวกเราไปกระดานพายกันในแม่น้ำของประเทศอังกฤษนะคะแม่น้ำนี้ใกล้บ้านอันนี้มากอยู่ในเมืองแคนเทอร์เบอรีนะคะขับไปไม่นานพวกเราก็กำลังออกจากรถแล้วก็ไปปั๊มไอ้กระดานพายนะคะนี่ดูทอมกำลังปั๊มอยู่อันนี้ไม่มีแรง ดูเจ้าน้องหมาตัวนี้สิคะอยากจะลงไปเล่นน้ำแต่ว่ากลัว น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆและตอนนี้พวกเราก็กำลังเตรียมตัวจะลงไปเล่นน้ำแล้วเอาโทรศัพท์ไว้บนรถเพราะว่าไม่มีกระเป๋าใส่ตอนนี้พวกเราก็เล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเอาแมคโดนัลล์กินกันหิวมากช่วงนี้จบไว้ตรงนี้นะบ๊ายบาย